รีวิวของเล่นปืนแก๊ปเหล็กโม่รูแบบกล่องสีขาวและกล่องสีเหลืองสามารถสะบัดปิดโม่กลับหลังใส่ลูกได้ทั้ง2รุ่นมีซองหนังพกพาและน้ำยาทำให้เกิดควันตอนยิงวัสดุทำจากโลหะทั้งหมดแข็งแรงทนทานใส่ลูกแก๊ปวง8นัดเพียงเท่านี้ก็พร้อมยิงแล้วรุ่นกล่องสีเหลืองมีน้ำหนักมากกว่ากล่องสีขาวมากๆชาวสวนเลี้ยงนกหมาแมวกระรอกในสวนทุเรียนนักปั่นใช้ไล่สุนัขเสียงดังเข้าและเด็กเล่นเพลินห่างจากจอมือถือ